มาก็หลายเดือนแล้วนะทำไมยังไม่เดินนี่ก็เพิ่งขึ้นเสาเข็มแล้วก็เพิ่งขึ้นโครง คือพอดีงานไม่มีขายก็เลยเดินไม่ได้ไม่ใช่นะครับคุณแก้วคือผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับผมไม่มีเวลามาดูหน้างานเลยแล้วผมก็ไม่สามารถติดต่อจากหน้างานได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถอัปเดตข้อมูลได้ตลอดเวลานะครับคุณแก้ว แล้วคุณจะให้ฉันทำไง ผมจะรีบดำเนินการแก้ไขอย่างไรเร็วที่สุดนะครับผมขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะ ฉันให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ค่ะจากที่คุณฟิลติดต่อพวกเรามานะคะ ทีนี้เราอยากจะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่า แล้วตอนนี้เนี่ยในกระบวนการทำงานของฟิลพบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ ครับสำหรับในด้านปัญหานะครับซึ่งช่วงนี้ครับคือผมจะต้องไปต่างจังหวัดบ่อยๆทำให้ผมไม่สามารถมอนิเตอร์งานได้นะครับแล้วก็ผมได้รับการร้องเรียนมาจากฝ่ายจัดซื้อว่าตอนเทียบราคานะครับข้อมูลราคาไม่อัปเดตเลยทำให้ลำบากกับการเทียบราคามากครับแล้วก็ผมอยากติดแบบว่ามอนิเตอร์งานของพนักงานแล้วก็งานหน้างานต่างๆครับประมาณเดียวไทม์ประมาณนี้ครับ ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าทางเราเนี่ยได้จัดทำโปรเซสใหม่ขึ้นมาแล้วคุณฟิลเนี่ยอยากได้ อะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่แล้วบ้างไหมคะ ก็ผมอยากให้ข้อมูลการทำงานครับมารวมไปอยู่ในจุดเดียวกันนะครับ แล้วก็มันจะทำให้กระบวนการไม่ซับซ้อนเลยครับ ง่ายขึ้น แล้วก็ผมอยากอนุมัติแบบว่า อนุมัติงานผ่านทางไกลนะครับ ก็คือผมไปต่างจังหวัดบ่อยอย่างที่กล่าวไปนะครับ แล้วก็ลดคอร์สลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับประมาณนี้ ได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะลองไปวิเคราะห์ดูนะคะว่าจะสามารถใช้อะไรเข้ามาช่วยในกระบวนการทำงานของคุณฟิวได้บ้างค่ะ ได้ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ครับ ค่ะคุณฟ้าทำฝ่ายจัดซื้อใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะทีนี้ฝ่ายจัดซื้อมีขั้นตอนการทำงานตรงไหนบ้างไหมคะ หรือว่ามีติดขัดอะไรบ้าง เอ่อเดี๋ยวฟ้าขอนึกนะคะ ก็มีอันหนึงที่สำคัญนะคะก็คือประมาณว่าเอ่อในการทำเนี่ยฟ้าจะต้องทำใบเทียบราคาสินค้าก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วประเด็นก็คือโปรแกรมเนี่ยไม่มีการอัปเดตข้อมูลของเก่าไว้ทำให้ฟ้าเนี่ยจะต้องไปเปิดเป็นข้อมูลที่ซัพพลายเออร์ส่งมาให้เป็นกระดาษอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ส่งมาให้ฟ้าต้องเปิดแล้วก็เทียบแล้วก็ทำกรอกทุกครั้ง แต่ว่ามันก็ไม่ข้อมูลก็ยังไม่มีการอัปเดตต่อไปเรื่อยๆทำให้มันยากต่อการทำใบเทียบราคาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะมันงานเยอะ ใช่ค่ะ แล้วหลังจากเทียบราคาเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อคะ อ๋อใช่ค่ะมีปัญหาอีกอย่างก็คือหลังจากเทียบเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะนำเสนอให้ผู้บริหารนะคะตัดสินใจเลือกที่ดีที่สุดเนี้ยค่ะแล้วตอนที่จะทำใบสั่งซื้อสินค้ามีปัญหาก็คือทางคุณฟิลอะค่ะ CEO ของเราไม่ค่อยมีเวลาในการเข้าบริษัทบ่อยครั้งเพราะว่าต้องออกสายงาน ก็เลยทำให้มีปัญหาว่าใบสั่งซื้อสินค้าเนี่ยค่ะจะค้างอยู่ในบริษัทนานมากเพราะว่ารอการเซ็นอนุมัติของคุณฟิลทางฟ้าก็เลยคิดว่าจะมีโปรแกรมไหนไหมที่จะเหมือนกับให้คุณฟิลสามารถเซ็นนอกสถานที่ได้อย่างเงี้ยค่ะทำให้ฟ้าสะดวกในการสั่งซื้อสินค้ามากขึ้นจะได้ไม่ต้องรอเป็นเวลางานค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากคุณฟิวเซ็นเสร็จแล้วทำอะไรต่อบ้างไหมคะ แล้วก็ส่งให้ทางซัพพลายเออร์อย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของงานฝ่ายอื่นมากกว่าค่ะ ค่ะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ น่าจะไม่มีแล้วค่ะน่าจะมีประมาณนี้ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะลองคิดวิธีแก้ไขปัญหาให้นะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราได้ถามไปวันนั้นนะคะเรื่อง requirement เราเอา requirement อันนั้นนะคะไปประชุมกับทาง IT เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเสนอเป็นซอฟต์แวร์อันนึงมาให้อะค่ะ ค่ะทีนี้นะคะทางพวกเราเนี่ยก็อยากจะเสนอซอฟต์แวร์ตัวใหม่ ซึ่งการที่จะนำซอฟต์แวร์ตัวใหม่มาใช้ได้เนี่ยเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดขั้นตอนบางอย่างลงไปอะค่ะซึ่งทางเรานะคะอยากจะเสนอขั้นตอนการทำงานในรูปแบบใหม่โดยมีการนำซอฟต์แวร์ตัวนี้เข้ามาใช้ค่ะ พวกเราเนี่ยได้ไปสอบถามกับพ
พนักงานแล้วก็ CEO ของทางบริษัทนะคะก็พบว่าพนักงานเนี่ยได้แจ้งมาว่าเวลาในการเทียบราคาสินค้าที่จะส่งใบสั่งซื้อสินค้าเนี่ยมันขั้นตอนค่อนข้างที่จะซับซ้อนเนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่อัปเดตแล้วทีนี้เนี่ยเวลาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องรอผู้บริหารเนี่ยมาเซ็นให้ซึ่งทางผู้บริหารเนี่ยต้องออกใช้งานบ่อยๆทำให้ไม่มีเวลาเข้ามาเซ็นให้น้อยแล้วต้องรอใช้เวลาในการรอนานมากขึ้นค่ะซึ่งทางผู้บริหารเองก็อยากจะที่จะสามารถเซ็นออกมาได้จากข้างนอกเลยไม่ต้องเข้ามาบริษัทเพื่อที่จะเซ็นอนุมัติค่ะ ค่ะจากที่พีพูดมาเมื่อกี้นะคะว่าไปสัมภาษณ์ที่บริษัทมาว่ามี problem แล้วก็ requirement อะไรบ้างแล้วก็มาทำเป็นโฟล์ออกมาในกระบวนการทำงานอย่างนี้ โดยที่มี3 point ที่เราจะโฟกัสก็คือมี point เรื่องการเทียบราคาการทำ IPO แล้วก็การรออนุมัตินะคะจากโฟก็คือเราจะรับ requirement ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยจะรับ requirement จากวิศวกรมาแล้วก็มาเทียบราคาวัสดุต่างๆซึ่งขั้นตอนการเทียบราคาเนี่ยค่ะจะมีความยุ่งยากของข้อมูลไม่อัปเดตหลังจากนั้นเนี่ยพอเทียบราคาได้แล้วก็จะนำมาทำใบ PO ในการทำใบ PO เนี่ยก็จะมีการกรอกข้อมูลที่ต้องกรอกเข้าไปใหม่ หลังจากที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วว่าจะซื้อเจ้าไหนซึ่งก็ต้องใช้เหมือนซ้ำซ้อนทำงานซ้ำซ้อนที่จะต้องกรอกข้อมูลเข้าไปใหม่หลังจากนั้นพอออกใบ PO แล้วเนี่ยก็จะต้องมีการรอผู้บริหารเซ็นซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลานานเพราะว่าผู้บริหารไม่ค่อยอยู่อะค่ะจากโฟนี้ก็คือจะทำให้เหมือนกับว่าเราต้องการซอฟต์แวร์ที่มาตอบโจทย์ใน3 จุดนี้ค่ะนี้เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีโปรแกรมหรืออะไรมาซัพพอร์ตใน3 ประเด็นนี้ได้ก็คือมีสามประเด็นหลักๆก็คือการเทียบราคาแล้วก็การจะทำใบสั่งซื้อแล้วก็การคือมันจะลดขั้นตอนการพิมพ์เอกสารไปก็คือเป็นเหมือนกับแอปพูออนไลน์อยากให้ผู้บริหารได้ หรือ e-signature อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะให้เซ็นข้างนอกเข้ามาได้เลย โอเคค่ะเดี๋ยวทางเราจะแบบไปเลือกโปรแกรมที่เหมาะกับความต้องการของคุณให้นะคะโอเคค่ะจากที่เขาได้ไปหาซอฟต์แวร์มาใช่ไหมเขาก็ไปเจอซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่าบิวเพราะว่ามันตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยก็คือปัญหาของลูกค้าอย่างแรกก็คือการเปรียบเทียบราคาที่แบบว่าต้องมานั่งเปรียบเทียบแล้วมันเสียเวลาใช่ไหมแต่ซอฟต์แวร์เนี้ยมันจะช่วยในการแบบเปรียบเทียบราคาให้แล้วก็เราก็จะสามารถแบบเลือกซัพพลายเออร์ได้เลยไม่ต้องแบบเสียเวลาประเด็นที่2ก็คือลูกค้าต้องการปัญหาของลูกค้าคือการจัดทำใบสั่งซื้อที่จะต้องแบบว่ากรอกข้อมูลซ้ำซ้อนกรอกแล้วกรอกอีกแต่ถ้าเรากรอกข้อมูลเข้าในซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะช่วยให้แบบว่ากรอกข้อมูลครั้งเดียวแล้วมันก็จะเก็บข้อมูลของเราไว้ไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำอีกส่วนประเด็นที่3ก็คือผู้บริหารของบริษัทไม่ได้อยู่ที่บริษัทตลอดเวลาทำให้พนักงานจะต้องแบบรอผู้บริหารกลับมาเซ็นอนุมัติถึงจะแบบเริ่มทำงานได้ใช่ไหมแต่ซอฟต์แวร์บิวเนี่ยมันจะช่วยในการแบบว่าไม่ว่าผู้บริหารจะอยู่ที่ไหนแค่ผู้บริหารเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วก็กดคลิกคำว่าอนุมัติก็อนุมัติได้ไม่ต้องแบบเข้ามาในบริษัทก็โอเคนะแต่ที่แกพูดคือมันดูตอบโจทย์ความต้องการของบริษัทจริงๆงั้นเดี๋ยวเราไปศึกษาเกี่ยวกับโปรแกรมนี้เพิ่มเติมกันแล้วเดี๋ยวจะได้ไปพรีเซนต์ให้เอ็กเปิดกันเนอะได้โอเคก็อันนี้นะคะเราได้คิดหาโปรแกรมเพื่อมาตอบโจทย์ requirement ที่คุณได้ให้มาก็คือโปรแกรมของบริษัทบิวซึ่งเป็นธุรกิจออนไลน์ที่พัฒนาระบบเกี่ยวกับซอฟต์แวร์โดยเฉพาะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับด้านการก่อสร้างค่ะก็คืออันนี้จะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่ทางคุณพีกับคุณพิมพ์ได้บอกไปนะคะซอฟต์แวร์ตัวนี้จะสามารถตอบ requirement ที่พวกคุณให้มาได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะบิวเองเป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่
มีการพัฒนาระบบ ERP สำหรับบริษัทไซต์งานก่อสร้างโดยเฉพาะทั้งควบคุมต้นทุนควบคุมหน้าไซต์งาน หรือว่าควบคุมการทำงานต่างๆได้อย่างดีเลยค่ะ โดย Build เองมี 4 ฟังก์ชันหลักนะคะ อันนี้คือฟังก์ชันแรกคือ Build Cost Control โปรแกรมควบคุมต้นทุนของ Build ค่ะ ก็คือจะมีการจัดทำใบเอกสารทุกอย่างผ่านโปรแกรมนี้ ซึ่งทุกอย่างนั้นฟรีค่ะ และไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมลงซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แต่อย่างใดค่ะ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ 2 นะคะ ก็คือ Build Company Profit ก็คือเว็บไซต์สำเร็จรูปสำหรับ Build ทุกคนสามารถเข้าได้เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเข้าคอมเฉพาะของที่บริษัทเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ 3 นะคะ ก็คือการสื่อสารก็คือทาง Build สามารถเชื่อมโปรแกรมกันระหว่างผู้ที่อยู่หน้าไซต์งานและผู้ที่อยู่ในออฟฟิศสามารถติดต่อกันได้อย่างเรียลไทม์เลยค่ะ เพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น ส่วนอันสุดท้ายนะคะเป็นการเทียบโปรแกรมราคากันระหว่างซัพพลายเออร์เพื่อดูว่าต้นทุนของใครสูงกว่าต่ำกว่า และเป็นการลดคอสได้อย่างดีเลยค่ะ ต่อไปก็จะเข้าสู่การใช้งานพื้นฐานของระบบ Build นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะนำเสนอเพียง 5 ขั้นตอนง่ายๆให้คุณเข้าใจ เริ่มแรกเลยก็คือการเข้าระบบ Build คุณต้องทำการสมัครเว็บไซต์ Build ก่อน แล้วเข้าสู่ระบบผ่านทางอีเมลแล้วก็พาสเวิร์ด ซึ่งมันก็จะแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนของทางเว็บนะคะ ก็คือมี My Build ซึ่งจะแสดงแอปพลิเคชันต่างๆ พวก Cost Control พวกประวัติ Company อย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านข้อมูลธุรกิจของคุณต้องกรอกประวัติธุรกิจของคุณไป ต่อมาก็จะเป็นเพื่อนที่คุณจะเพิ่มลงไปในเว็บไซต์ Build นะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 2 ก็คือการใส่ข้อมูลธุรกิจนั่นเอง การใส่ข้อมูลธุรกิจเนี่ยคุณต้องใส่ประวัติข้อมูลต่างๆของธุรกิจคุณลงไป ซึ่งใช้สำหรับในการทำโครงการของคุณนะคะ ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะสร้างระบบนี้ให้อัตโนมัติเลย 3. ก็คือเริ่มควบคุมต้นทุน เราควบคุมต้นทุนในการใส่ข้อมูลโครงการที่คุณจะทำลงไปรวมถึงใส่ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการอันนี้แก่ค่าใช้จ่ายต้นทุนหรือว่ารายละเอียดของโครงการลงไปในขั้นตอนนี้เองค่ะ ซึ่งเว็บไซต์ก็จะทำการบันทึกให้อัตโนมัติขั้นตอนต่อไปก็คือการบันทึกค่าวัสดุแล้วก็ค่ารายงาน ซึ่งหลังจากที่พวกคุณเนี่ยทำขั้นตอนที่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีการบันทึกพวกค่าวัสดุค่ารายงานต่างๆที่เกี่ยวกับเงินสดเนี่ยทางเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีการบันทึกเป็นในรูปแบบของใบสั่งซื้อให้อัตโนมัติ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนหลักก็คือ การบันทึกใบสั่งซื้อจัดสรรต้นทุนแล้วก็การทำการอนุมัติใบสั่งซื้อนั่นเองส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือเมื่อคุณทำการบันทึกใบสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ยระบบเนี่ยจะทำการบันทึกไว้อัตโนมัติพอเมื่อบันทึกแล้วเนี่ยคุณสามารถมาควบคุมดูแลเกี่ยวกับการบริหารต้นทุนของโครงการของคุณได้อัตโนมัติผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยซึ่งคุณสามารถทำได้ทุกที่เลยแหละค่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายในการใช้เว็บไซต์นั่นเองหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลของบิวแล้วที่การใช้ของบิวไปแล้วนะคะในส่วนนี้จะเป็นการพูดถึงการสร้างใบขอราคาค่ะขั้นตอนแรกนะคะแล้วก็กดไปที่ Cost Control ค่ะจากนั้นเลือกเมนูขอราคาแล้วก็กดคำว่าเพิ่มค่ะแล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆเข้าไปจากนั้นนะคะในร้านค้าที่ไม่มีอีเมลเราสามารถกดพิมพ์ใบขอราคาได้ค่ะแล้วก็จะส่งให้แก่ร้านค้าที่ไม่มีอีเมลแต่ในส่วนของร้านค้าที่มีอีเมลนั้นเราสามารถใส่ชื่ออีเมลเข้าไปค่ะแล้วก็ร้านค้าก็จะสามารถตอบกลับได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้โปรแกรมบิวค่ะในส่วนของผู้ใช้นั้นก็จะสามารถสร้างใบสั่งซื้อจากใบขอราคาได้ทันทีค่ะเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็จะสามารถลดความวุ่นวายในการสร้างใบขอราคาแล้วก็การเปรียบเทียบราคาได้แล้วค่ะครับสำหรับการขอใบสั่งซื้อนะครับเรากดไปที่ Cost Control นะครับแล้วก็เลือกการซื้อเพื่อเอาใบสั่งซื้อกดเพิ่มเพื่อสร้างใบสั่งซื้อใหม่นะครับแล้วเราก็กรอกรายละเอียดข้อมูลใบสั่งซื้อลงไปอย่างเช่นข้อมูลที่อยู่จะส่งข้อมูลผู้ขายแล้วก็จำนวนหน่วยที่ต้องการนะครับแล้วก็กดสร้างใบสั่งซื้อนะครับสำหรับการขออนุมัติใบสั่งซื้อแล้วก็ไปที่แผนบริหารนะครับเลือกใบสั่งซื้อที่รอการอนุมัติเส
แล้วเราก็เลือกใบหนังสือนั้นแล้วก็เลือกอนุมัตินะครับ ซึ่งใบหนังสือเนี่ยถูกตัดเป็นค่าใช้จ่ายไปสำหรับการจัดสรรค่าใช้จ่ายนะครับที่อยู่ที่แผนบริหารเหมือนเดิม แล้วก็เลือกใบหนังสือที่เราการจัดสรรแล้วก็เลือกใบหนังสือที่ต้องการจัดสรรนะครับแล้วเราก็เลือกรหัสต้นทุนที่ต้องการให้ค่าใช้จ่ายนี้ไปอยู่ในหมวดเสร็จแล้วซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะจัดสรรในรูปแบบจำนวนเงินหรือว่าในแบบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับการแก้ไขข้อมูลต่างๆทำได้โดยการเข้ามาหน้าใบหนังสือเหมือนเดิมแล้วก็แก้ไขรายละเอียดข้อมูลได้เลยนะครับซึ่งใบ DO ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ค่ะ ก็จากที่ได้พรีเซนต์ไปนะคะ คุณพีคกับคุณพิมพ์ว่าเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะดิฉันก็คิดว่าซอฟต์แวร์นี้น่าสนใจนะคะ น่าจะช่วยเข้ามาแก้ปัญหาในจุดต่างๆที่เราคิดเอาไว้ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาลองคิดโปรเซสการทำงานใหม่เพื่อที่จะไปเสนอกับบริษัท โดยที่เอาซอฟต์แวร์นี้เข้ามาช่วยนะคะ ค่ะ ครับ หลังจากที่เราได้นำบิลมาใช้ในการแก้ปัญหา เราจะพบว่ากระบวนการดังกล่าวเราได้ถูกเปลี่ยนไป เราจะเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการที่เริ่มต้นตั้งแต่ลูกค้าจนกระทั่งถึงซัพพลายเออร์ซึ่งเมื่อลูกค้าได้ติดต่อโดยตรงกับฝ่ายขายหลังจากนั้นจะทำการรับข้อมูลสำหรับการออกแบบ เพื่อที่จะให้ฝ่ายสถาปนิกได้ทำการออกแบบและติดต่อโดยตรงกับลูกค้า ซึ่งเราจะเห็นได้ดังโฟล์ดังกล่าวนี้ครับ ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อแบบแปลนนั้นได้ถูกตกลงกับลูกค้าอย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว จะทำการประชุมกับฝ่ายวิศวกรรม เพื่อที่จะให้ฝ่ายวิศวกรรมนั้นส่งใบ requirement วัสดุก่อสร้างลงไปที่ build.com และขั้นตอนสำคัญนะครับเป็นจุดสำคัญสำหรับกระบวนการนี้ก็คือฝ่ายจัดซื้อนั่นเองครับฝ่ายจัดซื้อจะตรวจสอบราคาสินค้าแต่ละซัพพลายเออร์ได้ใน build.com ซึ่งจะทำให้ผู้บริหารนั้นสามารถตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าผ่านซัพพลายเออร์แต่ละซัพพลายเออร์ผ่าน build.com ได้ตลอดเวลาซึ่งจะทำให้การจัดทำใบสั่งซื้อของฝ่ายจัดซื้อนั้นเป็นไปได้อย่างง่ายดายและผู้บริหารก็จะสามารถอนุมัติใบสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันตัวหนึ่งใน Build ซึ่งเรียกว่า Build Online Approve และหลังจากนั้นครับเรามีหน้าที่เพียงแค่รอเวลาจากซัพพลายเออร์เพื่อที่จะรับใบสั่งซื้อจากอีเมลผ่าน build.com เพื่อที่จะจัดส่งสินค้าตามวันเวลาที่กำหนดนั่นเองครับอันนี้เอกสารเกี่ยวกับรายละเอียดซอฟต์แวร์ค่ะที่เราเลือกมาให้ใช้ค่ะ ค่ะถ้าคุณฟิลพอใจกับโปรเซสแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ทางเรานำเสนอไปไหมคะ ครับก็นี่ดูรวมๆก็โอเคนะครับ แต่ว่าผมขอจะลองเอาไปใช้ดูก่อน แล้วก็จะเอาเข้าบอร์ดประชุมเพื่อหารือและตัดสินใจอีกทีนะครับ ได้ค่ะ ถ้าอยากจะแก้ไขตรงไหนหรือเพิ่มเติมอะไรก็บอกได้เลยนะคะ ครับขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ ขอบคุณค่ะ